นานมาแล้วณท้องทะเลกว้างใหญ่นั้นได้มีเรือลำหนึ่งกำลังลอยลำหรือไม่ก็แล่นอยู่บนท้องน้ำอยู่เสมอเรือลำนั้นมีขนาดไม่ใหญ่มากนักและเจ้าของเรือก็เป็นชายใจดีคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดจะกลับไปตั้งหลักปักฐานบนผืนแผ่นดินเลยเขาไม่เคยคิดจะสร้างบ้านอยู่บนแผ่นดินเรือลำนั้นจึงเป็นที่อยู่ของเขาและเป็นบ้านของเขาตลอดมาชายคนนี้มีชื่อว่ายนต์และมีเมียชื่อว่าเนียนทั้งคู่ครองรักกันและใช้ชีวิตอยู่บนเรือด้วยกันเรื่อยมานานๆครั้งพวกเขาทั้งสองถึงจะแล่นเรือเข้าหาฝั่งเพื่อไปตักน้ำจืดมาไว้สำหรับดื่มกินและเก็บพืชผักมากมายไปกักตุนไว้ในลำเรือทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกันมานานแล้วแต่ไม่มีลูกด้วยกันเลยจึงได้บนบานกับเทวดาให้ส่งลูกมาให้แก่พวกเขาจนหลายปีผ่านไปจู่ๆผู้เป็นเมียก็ตั้งครรภ์ทั้งสองคนดีใจมากที่คำขอของพวกเขานั้นเป็นจริงเมื่อเนียนคลอดลูกสาวให้กับยนต์เขาก็ตั้งชื่อลูกสาวว่าเทวีเพราะเขาเชื่อว่าลูกสาวของเขานั้นคือนางฟ้าที่เทวดาส่งมาให้กับพวกเขาและเทวีก็เติบโตขึ้นเป็นเด็กสาวที่มีจิตใจดีงามไม่ต่างจากพ่อและแม่เลยเธอได้ช่วยเหลืองานในเรือและได้กลับเข้าฝั่งบ้างเป็นครั้งคราวจนกระทั่งโตเป็นสาวรุ่นเจ้าอยากปลูกบ้านบนแผ่นดินหรือไม่ไม่ข้าจะอยู่บนเรือนนี้เรือคือชีวิตของข้าเมื่อโตเป็นสาวเธอก็กลายเป็นผู้ช่วยของพ่อเธอสามารถเดินเรือได้และรู้จักทิศทางของลมเป็นอย่างดีครอบครัวของยนต์นั้นได้เคยช่วยเหลือผู้เฒ่าคนหนึ่งที่พลัดหลงมาจากเมืองไกลยนต์และครอบครัวได้ให้ผู้เฒ่าคนนั้นขึ้นเรือและออกเดินทางไปตามทิศทางที่คิดว่าน่าจะเป็นเมืองของผู้เฒ่าคนนั้นสุดท้ายพวกเขาก็เดินเรือไปถึงจนได้แล้วส่งผู้เฒ่าคนนั้นกลับเข้าเมืองซึ่งผู้เฒ่าคนนั้นก็คือเศรษฐีของเมืองแห่งนั้นเขาได้ให้รางวัลกับยนต์และครอบครัวมากมายมีทั้งแก้วแหวนเงินทองแต่ยนต์กลับปฏิเสธของรางวัลทั้งหมดทำไมเจ้าไม่รับรางวัลจากข้าอยากตอบแทนพวกเจ้าข้ายินดีช่วยเหลือไม่ได้หวังผลหรอกท่านถ้าท่านจะให้ก็ขอให้ท่านบอกแก่ชาวเมืองว่าให้ดูแลสักการะเทวดากับท้องทะเลเถิดได้ข้ายินดีบอกตามที่เจ้าต้องการจากนั้นมายนต์ก็เริ่มเดินเรือไกลออกไปเรื่อยๆและใช้เรือของตนเองรับส่งผู้คนที่ต้องการจะเดินทางไปยังเมืองไกลโดยไม่คิดค่าตอบแทนใดๆเลยยนต์ได้ต่อเติมซ่อมแซมเรือของตัวเองจนใหญ่โตและแข็งแรงขึ้นและออกเดินเรือโดยมีเทวีเป็นผู้ช่วยหญิงสาวเองได้เรียนรู้การอยู่ในท้องทะเลการอยู่ในเรือและการผจญกับพายุฝนรวมทั้งเพศภัยต่างๆซึ่งทุกครั้งที่เกิดปัญหาเช่นเรือไปเจอพายุหรือหลงไปยังทิศทางใดหญิงสาวก็จะเห็นพ่อบนบานกับเทวดาและคอยสักการะเหล่าเทวดาให้คอยคุ้มครองเรือให้รอดปลอดภัยจากทุกๆอย่างซึ่งหญิงสาวก็เห็นว่าเรือของพ่อนั้นปลอดภัยในทุกๆครั้งหลังจากที่แล่นเรือไปเมืองโน้นบ้างเมืองนี้บ้างและคอยรับส่งผู้คนให้ไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยก็ทำให้ข่าวเจ้าของเรือใจดีเรื่องลือไปทั่วและยนต์ก็ได้มีโอกาสรับใช้เหล่าเมืองต่างๆที่ต้องการจะติดต่อสื่อสารกันบางครั้งก็ส่งพืชพันธุ์ธัญญาหารให้แก่กันหรือบางครั้งก็อาศัยเรือเพื่อไปเยี่ยมเยือนผู้คนยังอีกเมืองหนึ่งยนต์และครอบครัวเลยยึดอาชีพเดินเรือนับตั้งแต่นั้นมาและรับค่าจ้างตามแต่ใครจะให้หรือถ้าให้ค่าจ้างมามากเกินไปทั้งสองพ่อลูกก็จะไม่รับจะรับเอาตามความจำเป็นเท่านั้นและทั้งสองพ่อลูกก็ไม่เคยลืมการสักการะเทวดาเพราะเชื่อว่าเทวดาคือผู้นำทางและนำความปลอดภัยมาให้ในทุกๆครั้งที่เดินเรือลูกจงจำไว้เทวดาคือผู้ที่คอยดูแลปกปักรักษาเราและคอยดูแลเรือของเราด้วยจ้าพ่อลูกจะจำไว้จนผ่านไป2 ปีเมียของยนต์ก็เสียชีวิตลง
ยนต์ได้ทำพิธีศพโดยฝากร่างของเมียรักไว้กับเทวดาที่รักษาท้องทะเลจากนั้นทั้งคู่ก็ปล่อยให้ร่างที่ไร้วิญญาณจมลงสู่ก้นทะเลแล้วทั้งคู่ก็แล่นเรือต่อไปพอเทวีอายุได้25 ปีเธอก็กลายเป็นคนเดินเรือที่ชำนาญการเดินเรือไม่แพ้พ่อของเธอเลยและยิ่งนานวันเข้าข่าวเรือเดินสมุทรที่เจ้าของเรือจิตใจดีมีเมตตาและการเดินเรือที่ไม่เคยเกิดอันตรายแม้แต่ครั้งเดียวของยนต์และเทวีนั้นได้เลื่องลือจนรู้กันไปทั่วทุกหย่อมหญ้าจนเจ้าเมืองหนึ่งได้ส่งข่าวให้ยนต์เข้าไปรับชาวเมืองที่ต้องการจะย้ายที่อยู่ยนต์กับเทวีเลยรับหน้าที่นั้นด้วยความเต็มใจหลังจากที่รับชาวเมืองทั้งชายหญิงรวมทั้งเด็กๆขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วเทวีก็บอกกล่าวถึงกฎบนเรือให้ทุกคนได้ทราบเมื่อพวกท่านรับรู้แล้วก็จงปฏิบัติตามด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแต่แล้วในค่ำคืนหนึ่งขณะที่ยนต์กำลังเดินเรืออยู่นั้นภายในเรือที่ผู้คนกำลังหลับไหลก็มีกลุ่มชายชะกันได้แอบเล่นการพนันและดื่มเหล้าที่นำติดตัวมาด้วยผู้ชายคนหนึ่งที่เมาได้ที่ก็เข้าไปปลุกปล้ำหญิงสาวที่นอนหลับอยู่จนเกิดการต่อสู้กันภายในเรือและเทวีก็ได้เข้ามาห้ามปรามแต่เพราะเธอเป็นผู้หญิงเลยทำให้ชายหนุ่มที่เมาไม้กันอยู่นั้นไม่เชื่อฟังและจะเข้าลวนลามเธอด้วยในระหว่างที่กำลังชุลมุนกันอยู่นั้นก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามากำราบชายขี้เมาไว้ได้ทั้งหมดขอบใจท่านมากที่ช่วยเหลือข้ายินดีชายหนุ่มคนนั้นมีชื่อว่าโหมและเคยเป็นทหารของเมืองที่จากมาด้วยเขาเป็นคนดีและมีความเที่ยงธรรมชายหนุ่มได้อาสาช่วยเหลือเทวีและยนต์ในการเดินเรืออีกด้วยซึ่งเทวีที่รู้สึกถูกชะตากับเขาก็อนุญาตด้วยความยินดีและทั้งคู่ก็เริ่มสนิทสนมกันซึ่งยนต์นั้นก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไรเพราะเห็นแล้วว่าโหมเป็นคนดีเขาเชื่อมั่นทั้งในตัวชายหนุ่มและลูกสาวของตัวเองว่าเป็นคนรู้ผิดรู้ชอบเรือของยนต์แล่นไปเรื่อยๆจนใกล้จะถึงจุดหมายแล้วแต่ในคืนนั้นกลุ่มชายชะกันที่ก่อเรื่องเมื่อครั้งก่อนก็สร้างปัญหาขึ้นอีกจนแม้แต่โหมและยนต์รวมทั้งเทวีไม่สามารถที่จะยุติปัญหาได้ทันใดนั้นก็เกิดพายุคลื่นโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงซึ่งคลื่นลมได้พัดมาในทันทีทันใดจนเรือลำใหญ่โยกคลอนไปมาทำให้ผู้คนในลำเรือตื่นกลัวยนต์และเทวีรับรู้ได้ถึงความผิดปกติและเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะเทวดาไม่พอใจที่มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในเรือยนต์เลยให้เทวีเดินเรือต่อส่วนตนเองนั้นได้เข้าไปสักการะเทวดาที่ในห้องขณะที่ยนต์อยู่ในห้องคลื่นลมก็ยังคงรุนแรงและเรือก็โยกคลอนอย่างต่อเนื่องผู้คนที่อยู่ในเรือต่างก็มุดหาที่หลบซ่อนตัวคงเหลือเฉพาะกลุ่มชายชะกันที่สร้างความวุ่นวายที่ยังคงยืนงุนงงอยู่ทันใดนั้นพายุฝนกระหน่ำก็หอบเอาร่างของกลุ่มชายชะกันเหล่านั้นไปร่างเล็กๆ 4-5 ร่างได้ลอยละลิ้วหมุนวนไปบนอากาศและตกตุ๊บลงในท้องทะเลพอทุกร่างจมหายไปพายุที่โหมกระหน่ำอยู่ก็สงบลงในทันทีถ้าทุกคนรักษาวาจากายและใจให้สะอาดการเดินทางก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุการณ์พายุโหมกระหน่ำผู้คนภายในเรือก็อยู่กันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยจนเวลาผ่านไปไม่นานทั้งหมดก็เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางยนต์กับเทวีก็ส่งทุกคนลงจากเรือด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งทุกคนต่างก็กล่าวคำอวยพรแก่สองพ่อลูกไม่ขาดปากท่านทั้งสองเป็นคนดีถ้าไม่ได้ผู้ที่เก่งกาจในการเดินเรือเช่นท่านข้าคงมาไม่ถึงเมืองนี้ขอบคุณท่านมากๆข้ายินดีกับการทำหน้าที่นี้โปรดเข้าเมืองของท่านไปเถิดยนต์และเทวียืนมองชาวเมืองที่ลงจากเรือและทยอยเดินเข้าเมืองไปจนหมดทุกคนคงเหลือแต่โหมที่ยังคงยืนนิ่งไม่ยอมเดินเข้าไปในเมืองยนต์ได้หันไปมองลูกสาว
ที่มีอาการเขินอายจนซ่อนไม่มิดเขาอมยิ้มและชักชวนให้โหมขึ้นมาบนเรือเจ้าปรารถนาจะเดินเรือหรือไม่ใช่ข้าต้องการเช่นนั้นและโหมก็ให้สัญญากับยนต์ว่าจะไม่ประพฤติผิดใดๆและจะคอยดูแลยนต์กับเทวีตลอดไปยนต์นั้นรู้สึกสบายใจมากที่ลูกสาวได้พบเจอกับผู้ชายที่ดีเพราะตัวเขาเองก็แก่ตัวลงไปทุกวันที่ผ่านมาก็กังวลใจอยู่ไม่น้อยเพราะคิดว่าเมื่อไหร่ที่ตนเองตายจากไปเทวีจะอยู่อย่างไรแต่เมื่อมีโหมเข้ามาเขาก็รู้สึกเป็นสุขและเดินเรือต่อไปด้วยความสบายใจหลังจากนั้นไม่นานยนต์ก็ได้รับการติดต่อจากเมืองหนึ่งว่ามีผู้คนต้องการที่จะเดินทางไปค้าขายยังเมืองไกลยนต์จึงรีบแล่นเรือไปรับคนที่เมืองนั้นทันทีแต่ในค่ำคืนหนึ่งในขณะที่เรือกำลังลอยลำอยู่ในท้องทะเลกว้างนั้นยนต์ได้เข้าไปนอนพักในห้องส่วนตัวโดยให้เทวีอยู่บังคับเรือและโหมนั้นก็คอยดูแลความเรียบร้อยโดยรอบของเรือเทวีได้บังคับเรือให้แล่นไปเรื่อยๆอย่างไม่รีบร้อนนักจนกระทั่งดึกซึ่งเป็นเวลาที่ยนต์จะต้องออกมาเปลี่ยนเวรเพื่อให้เทวีได้เข้าไปพักผ่อนแต่ยนต์ก็ยังไม่ออกมาสักทีเทวีเลยเข้าไปดูเพราะเห็นผู้เป็นพ่อนอนนิ่งผิดปกติเมื่อหญิงสาวแตะตัวพ่อก็สัมผัสได้ถึงเนื้อตัวที่เย็นเฉียบพ่อเป็นอะไรถึงเวลาของพ่อแล้วถึงเวลาที่พ่อจะไปอยู่กับแม่แล้วยนต์ได้บอกกับเทวีว่าขอให้เทวีทำหน้าที่แทนเขาที่จะนำผู้คนไปค้าขายยังเมืองไกลและเตือนให้ลูกสาวสักการะเทวดาประจำเรือด้วยเพื่อให้ท่านนำพาเรือไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเพราะยนต์รู้ว่าในช่วงนี้กำลังจะเกิดเหตุเพศภัยบางอย่างแต่เขาก็มั่นใจว่าเทวีจะจัดการกับทุกอย่างได้เมื่อกำชับทุกอย่างแล้วยนต์ก็จากไปอย่างสงบเทวีก็ได้ทำพิธีศพของพ่อและนำร่างไร้วิญญาณลงสู่ทะเลหญิงสาวยืนมองร่างของพ่อที่ค่อยๆจมลงไปและลมทะเลก็พัดแผ่วมาพร้อมกับนกทะเลที่บินว่อนและส่งเสียงร้องส่งยนต์ชายผู้ใจดีให้ไปสู่ภพหน้าโหมได้แตะไหล่เทวีเพื่อส่งกำลังใจให้ซึ่งก็ทำให้หญิงสาวรู้สึกดีและพร้อมที่จะทำหน้าที่แทนพ่อต่อไปเมื่อเรือเดินทางไปถึงที่เมืองและผู้คนได้ขึ้นเรือกันครบแล้วเทวีที่กลายเป็นคนคุมเรืออย่างเต็มตัวก็มองท้องทะเลด้วยแววตามุ่งมั่นเธอก้มหัวลงและอธิษฐานจิตถึงเทวดาอารักษ์ให้คอยปกปักรักษาขอให้มีแต่ความปลอดภัยจนถึงจุดหมายปลายทางแต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะหลังจากที่เทวีแล่นเรือออกจากเมืองไปและใกล้จะถึงจุดหมายแล้วจู่ๆก็มีพายุใหญ่พัดมาจนผู้คนต่างก็ตื่นตระหนกซึ่งหญิงสาวเองก็รู้สึกตกใจไม่น้อยแต่เธอก็ยังควบคุมสติของตัวเองได้อยู่หญิงสาวได้บอกให้โหมคอยดูแลผู้คนในเรือส่วนตัวเธอนั้นได้เข้าไปในห้องที่ยนต์เคยเข้าไปสักการะเทวดาเมื่อไปถึงหญิงสาวก็นั่งคุกเข่าลงได้โปรดข้าไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นเช่นนี้ได้โปรดไว้ชีวิตลูกเรือของข้าด้วยเถิดย่อมได้แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเทวีได้ยินเสียงหนึ่งตอบกลับมาเธอหันซ้ายมองขวาเพื่อหาที่มาของเสียงแต่เธอก็ไม่เห็นใครในห้องนั้นเลยหญิงสาวเลยคิดว่าเสียงนั้นก็คือเสียงของเทวดาที่พ่อและเธอสักการะมาตลอดเธอเลยไม่ได้หวาดกลัวและด้วยเป็นคนที่มีจิตใจดีหญิงสาวจึงยอมรับข้อเสนอนั้นเทวีได้เดินออกมาจากห้องและเข้าไปหาโหมที่ห้องบังคับเรือเธอได้บอกให้โหมดูแลเรือลำนี้ต่อจากเธอเจ้าพูดอะไรน่ะแล้วเจ้าจะไปไหนข้าไม่ได้ไปไหนข้าจะอยู่ที่เรือนี้และอยู่ข้างๆท่านตลอดไปโหมทั้งงุนงงและแปลกใจแต่พอหญิงสาวได้เล่าเรื่องราวให้ฟังเขาก็เข้าใจและสัญญาว่าจะทำหน้าที่ต่อไป
แล้วหญิงสาวก็เดินออกไปที่ด้านนอกเรือ เธอเดินฝ่าพายุลมฝนไปหยุดยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนที่กำลังร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวหญิงสาวหยุดยืนนิ่งและก้มหน้าข้ายอมรับข้อเสนอของท่านได้โปรดให้พายุสงบลงและนำพาผู้คนสู่จุดหมายอย่างปลอดภัยด้วยเถิดเมื่อสิ้นเสียงของเทวีพายุก็สงบลงในทันทีคนในเรือรวมทั้งโหมด้วยก็เห็นร่างของหญิงสาวค่อยๆสลายหายไปกับตาซึ่งทุกคนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นโหมจึงเล่าเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังว่าหญิงสาวยอมที่จะอยู่บนเรือนี้ไปตลอดกาลและอยู่บนเรือทุกลำที่อยู่ในท้องทะเลตามข้อแลกเปลี่ยนที่เทวดาต้องการเพื่อช่วยให้เรือและทุกคนปลอดภัยเพราะเทวดาเป็นผู้ส่งเธอมาเกิดและได้ทดสอบเธอจนเห็นแล้วว่าหญิงสาวมีความเหมาะสมที่จะเป็นผู้พิทักษ์รักษาเรือและคนเดินทางในท้องทะเลนับตั้งแต่นั้นมาหญิงสาวผู้ยอมเสียสละนามว่าเทวีก็ได้รับการนับถือในฐานะของแม่ย่านางและคอยเป็นเทพผู้คุ้มครองคนเดินทางนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน